นนี้คือหัวออริจิโอนะคะซึ่ง1หัวจะมีทั้งหมด600ช็อตนะคะสมมติว่าคนไข้มาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือออริจิโอข้อดีคือหัวช็อตเก็บได้นะคะนอกจากการที่เราสามารถ manage จัดการหัวได้เนี่ยคือ1หัวสมมติว่าคนไข้จะทำแบ่งในเป็นโซนๆอย่างเคสเนี้ยคนไข้ต้องการเน้นเก็บเหนียงคนไข้ทำ400ช็อตนะคะซึ่งกุ้งสามารถจะ manage เก็บหัวไว้ได้นะคะเราจะขึ้นมาว่าหัวมี600ช็อตนะคะเมื่อใช้ไปเนี่ยหัวจะจำนวนช็อตจะมาอยู่ด้านนี้ฉะนั้นคนไข้สามารถเช็คของตัวเองได้ด้วยนะคะ